ายก็ต้องเจ็บทะเลาะกันทำไมทะเลาะกันแล้วได้อะไรทะเลาะกันต้องเจ็บกายมันน่าได้ทะเลาะกันแล้วได้อะไรสุดท้ายก็ต้องเจ็บใจมันแยกไม่ออก Insert an English phrase for catchiness It's so hardทะเลาะกันทำไมทะเลาะกันแล้วได้อะไร It's so hard